กว่า600ปีที่เงาของพวกเขาพาดผ่านทับ3ทวีปจากหน้าประวัติศาสตร์ที่ทำให้กษัตริย์ยุโรปต้องหวาดผวาสู่ภาพของชายชราที่ถูกขนานนามว่าคนป่วยแห่งยุโรปออตโตมันไม่ได้หายไปเพราะอุกกาบาตชนไม่ได้พินาศในชั่วข้ามคืนด้วยฝีมือศัตรูหน้าใหม่แต่พวกเขาพ่ายแพ้ให้กับศัตรูที่ร้ายกาจที่สุดนั่นคือการเปลี่ยนแปลงของโลกสมัยใหม่นี่คือเรื่องราวของจักรวรรดิที่ใหญ่เกินกว่าจะก้าวเดินและเก่าแก่เกินกว่าจะวิ่งตามใครทันจักรวรรดิออตโตมันเรื่องราวเริ่มต้นขึ้นในช่วงปลายศตวรรษที่13จากกลุ่มนักรบชาวเติร์กที่นำโดยออสมันบนดินแดนอนาโตเลียหรือประเทศตุรกีในปัจจุบันจากรัฐเล็กๆชายแดนพวกเขาค่อยๆขยายอำนาจด้วยยุทธวิธีที่เด็ดขาดและการทหารที่เหนือชั้นจุดสูงสุดมาถึงในปี 1453 เมื่อสุลต่านเมเหม็ดที่ 2 สามารถพิชิตกำแพงเมืองคอนสแตนติโนเปิลที่ไม่มีใครสามารถทะลวงผ่านมาได้นานนับพันปีนำไปสู่การสิ้นสุดของจักรวรรดิไบเซนไทน์และสถาปนาอิสตันบูลเป็นหัวใจดวงใหม่ของออตโตมันยุคทองของออตโตมันคือความยิ่งใหญ่ที่แท้จริงกองทัพของพวกเขาก้าวหน้าเมืองท่าเต็มไปด้วยการค้าและระบบการปกครองที่ยืดหยุ่นพอที่จะรับมือความหลากหลายทางชาติพันธุ์และศาสนาจักรวรรดิปกครองผู้คนหลากหลายเชื้อชาติทั้งกรีกอาร์เมเนียอาหรับและสลาฟผ่านระบบและสถานะที่แตกต่างกันแม้จะช่วยจัดการเรื่องความหลากหลายได้ในบางช่วงบางตอนแต่ก็ไม่ได้สร้างความเท่าเทียมโดยปราศจากความขัดแย้งได้แต่เมื่อเวลาผ่านพ้นไปปัญหาก็เริ่มต้นขึ้นจากระบบการปกครองและการสืบทอดอำนาจทำให้ได้ผู้นำที่อ่อนแอในยุคหลังๆกองทัพจานิสซารีซึ่งเคยเป็นหัวหอกสุดอันตรายและทันสมัยที่สุดในยุโรปกลับกลายสภาพเป็นผู้กุมอำนาจซ้อนรัฐใครคิดจะปฏิรูปการทหารพวกเขาก็พร้อมจะก่อกบฏทันทีในศตวรรษที่19มีความพยายามที่จะพยุงอาณาจักรขึ้นมาด้วยการปฏิรูปที่เรียกว่าทานซิมัตมุ่งเน้นการสร้างกฎหมายที่ทันสมัยและการบริหารแบบตะวันตกแต่ปัญหาก็คือค่าใช้จ่ายในการปฏิรูปและการทำสงครามที่ยืดเยื้อทำให้ออตโตมันต้องกู้หนี้ยืมสินจากมหาอำนาจยุโรปจนแทบล้มละลายด้วยระบบราชการที่อุ้ยอ้ายทำให้อะไรๆก็ขยับตัวยากไปหมดนอกจากปัญหาภายในบ้านแล้วยังผนวกกับภัยคุกคามจากภายนอกที่เพิ่มขึ้นด้วยรัสเซียเริ่มขยายอำนาจลงใต้รวมถึงออสเตรียฮังการีที่เริ่มกดดันจากทางฝั่งยุโรปและที่สำคัญที่สุดก็คือแนวคิดชาตินิยมที่เริ่มขยายตัวในดินแดนต่างๆบนคาบสมุทรบอลข่านไม่ว่าจะเป็นแอฟริกาเหนือหรือตะวันออกกลางต่างก็ต้องการปกครองตัวเองด้วยกันทั้งนั้นซ้ำยังมีชาติตะวันตกทั้งอังกฤษและฝรั่งเศสก็คอยเข้ามาแทรกแซงและแบ่งแยกดินแดนของออตโตมันออกไปทีละส่วนเมื่อเริ่มเข้าสู่ศตวรรษที่20อาการของออตโตมันก็ร่อแร่เต็มทีการปฏิรูปทำได้ไม่ทันการและสงครามบอลข่านก็ทำให้สูญเสียดินแดนส่วนใหญ่ในยุโรปไปเกือบหมดการเมืองภายในประเทศก็ปั่นป่วนจนกระทั่งกลุ่มนายทหารหนุ่มที่เรียกตัวเองว่าพรรคยังเติร์กก้าวขึ้นมากุมอำนาจหวังจะฟื้นฟูจักรวรรดิแต่พวกเขากลับตัดสินใจผิดพลาดอย่างมหันต์นั่นคือการนำจักรวรรดิเข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่1โดยอยู่ข้างมหาอำนาจกลางอย่างเยอรมนีการสู้รบอันโหดร้ายดึงเอาทรัพยากรเฮือกสุดท้ายของอาณาจักรไปใช้จนหมดสิ้นเมื่อมหาอำนาจกลางพ่ายแพ้ออตโตมันก็ถูกหั่นแบ่งดินแดนออกตามสนธิสัญญาของฝ่ายที่ชนะสงครามภายใต้ความสิ้นหวังของอาณาจักรมุสตาฟาเคมาลอาตาเติร์กรัฐบุรุษนักปฏิวัติผู้พลิกโฉมหน้าของตุรกีจากจักรวรรดิออตโตมันได้นำขบวนการชาตินิยมของตุรกีต่อสู้เพื่อรักษามาตุภูมินำไปสู่จุดจบของระบอบเดิมอย่างเป็นทางการในปี 1922 ระบบสุลต่านที่สืบทอดสายเลือดกันมานานนับร้อยปีถูกยกเลิกและอีกเพียง2 ปีต่อมาในปี 1924 ระบบคาลิฟะห์หรือผู้นำจิตวิญญาณแห่งโลกอิสลามก็ถูกประกาศยกเลิกตามไปด้วยบนซากปรักหักพังของออตโตมันสาธารณรัฐตุรกีสมัยใหม่ได้ถือกำเนิดขึ้นแต่อิทธิพลของออตโตมันยังไม่เคยจางหายไปไม่ว่าจะเป็นมรดกทางสถาปัตยกรรมวัฒนธรรมและอาหารท
ที่สำคัญที่สุดก็คือเส้นพรมแดนหลายส่วนในตะวันออกกลางและบอลข่านรวมไปถึงข้อตกลงหรือความขัดแย้งต่างๆทั่วทั้งภูมิภาคตามอิทธิพลจากการสิ้นสุดของยุคสมัยแห่งออตโตมันจักรวรรดิออตโตมันไม่ได้ล่มสลายเพราะอ่อนแอในด้านใดด้านหนึ่งแต่พังทลายลงเพราะหนี้สินการต่อต้านการเปลี่ยนแปลงจากภายในและความขัดแย้งของโลกใหม่ที่ซับซ้อนเกินกว่ากรอบความคิดเดิมๆจะรับมือไหวถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องของเราเพื่อร่วมเดินทางไปกับคณะสำรวจ EPOS 9สู่การเกิดและการดับของอาณาจักรในประวัติศาสตร์ที่คอยพร่ำสอนเราเสมอว่าไม่มีความยิ่งใหญ่ใดที่จะหนีพ้นความเปลี่ยนแปลงของโลกใบนี้ไปได้